วัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับผมบอกกับพี่สามสายลาคือเขาครับมือ หลังจากที่ จะ ก็ ใช่ ได้ ค อ รับ อกหลายมือแล้วครับก็นี่แหละเห็ดพะเนียดเขาก็เลี้ยวครับผมพะเนียดตัวไม้ครับ เห็นไหม กำหนดตัวตัวไม้ครับผม เอามารีวิวบ้างนะ เขามารีวิวกันครับว่าจะเป็นยังไงครับซื้อมาครับน้ำไอ้อ่ำเพิ่นครับ เตรียมเราเขาใหญ่ครับ นั่นครับเดี๋ยวเขาขออนุญาตเห็ดพะเนียดครับผม เดี๋ยวไปหาหมองต้อเนาะ แล้วก็ห้ามของเขาครับ โอเคครับ นี่แหละวิธีเสียบเนี่ยประมาณนี้เลยครับเสียบชั้นหนาๆเลยครับพวกเรานี่เลยครับคุณครับนี่ตัวหนึ่งขันอยู่ผมอีกหนึ่ง กุกหนึ่งนะครับ นี่เราเสียงครับ ตั้งตั้ง เสียงมวนดีครับเขาสิเอานกกระเนียดพี่ชิดมันเลย ไปเป็นยังไงนี่ครับชมหนานกกระเนียด เป็นยังไงครับ พามครับ นี่รอเนาะบ่ตื่นครับนก นี่ทำนิ่งแล้วครับของจริงครับตัวนี้คนว่า ใส่ เลย กล่องนี่ แต่บ่มีกล่องตั้งเลยพี่น้องเด้อกล่อง เป็น เนี่ยเดี๋ยวเอามาแค่ตัวเดียวครับ เป็นยังไงครับบัดนี้ เสียบก้อนครับผม อืมเอางายังก็ได้นะครับ ยังไงได้ครับ อืม อีมันบ่เป็นตะเหี่ยวไว้นะครับ อ๋องาตัวนี้บ่เหี่ยวไว้ เสียบจะ หนาอยู่บ่ครับ เนี่ยนกเจ้านี่มันนกคือครับ นกนกจบรถเตือโอเคครับไปหามาเพิ่มครับเพิ่งเพียจะเข้ากันเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศจะเข้าบรรยากาศเขาบางหมองกะได้เกี่ยวแล้วครับบางหมองกะเขียวๆสีแล้วครับตอนนี้เกี่ยวปีนี้ก็ถึงเลี้ยงว่าแบบว่าถ่วมอีกนี่ปีเดียว ทั้งแรงทั้งถ่วมเพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ นี่ครับเขาก็เสียบประมาณนี้นะครับ อืม หนาๆจังน้อยนะโอ้โหพี่น้องได้เสียงยัง ทำดี แต่บ่มีหม่องตอครับเขาอยู่ตัวนี่เลยครับทางถนนนี่ นี่นะครับนี่ละหาหมองสุดยอดนี่ครับ เนาะเราเป็นการบ่เสียกันเนาะพี่น้องเนาะนกแบบตอดินเขาก็เอามาครับ ทอดินกันมา ไปเป็นยังไงครับ คือออกสองตัวครับ เอ้า ลอง รอหลุนมึงได้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนหมองครับพี่น้องนกที่หันละไปพาน้องไปครับ เราสิหารไปพันมานกกระขันแล้วขันอีก จนเมีย โอเคครับ ไปหานกดินครับไปพี่น้องครับพี่น้องครับเปลี่ยนบ่องมานกดินมันไม่อย่างนี้ครับ หมดกัด หมดก้อย หน่อย โอ้ยเนาะ นกดี ถือก้อยจ้อย ๆขันบ่บูบาน เศร้าแหกให้เพิ่นนะก็ถือหมองครับโอ้ยหมด เขาไม่ดูเขาไม่ ครับหมองที่สามครับ เปลี่ยนหมองสาม พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงพัน บ่เบิกดอกนี่ผมว่าแต่สิว่าเล่นนกกระเนียนน้ำเพิ่น หมดกับก้อย หม่องสามนะครับ มุนเบิด บ่หัวมันกี่ขันบ่เป็นตื่นๆครับ บ่ดอก เอาขึ้นอีกรอบนึงครับลองเบิ้งนกปลากับขันอยู่กับมีครับเสียงนกปลากับนี้อยู่แต่งนกเขามันจิเจ้าเตือนไปบุญนี่แหละครับครับรอติดตามครับ เป็นยังไงเอาพี่น้องสุดท้ายก็ได้ขึ้นเองครับ สุดท้ายก็ได้ขึ้นจ้อยสูงๆครับไปกำลังแต่งครับแต่งดีๆครับ
านต่อพันเนี่ยเดี๋ยวพี่น้อง เย่ครับกำลังแต่งดีๆครับเพื่อให้นกมันเขาเนาะพี่น้องครับผมนกเข้าคันแล้วครับบานอยู่เฟื่องผมคันแล้วครับโมโหว่าสิมีนกเขาบอกเด้อพี่น้องเด้อเฮ้ยพี่น้องมาแล้วหมอบพวกเพื่อนพี่น้องครับเสือมาครับเสือมาจับกุกนี่คุยซ่านี่ครับนี่ของผมนี่คุยซ่าผมครับรอหลุนเบิ่งนะพี่น้องนะนี่นกดินเขาก็เอามาครับหาหมองหางท่านใดครับผมบินมาใส่บ่ป่าครับนกปลาบ่ป่าครับนั่นพี่น้องเอาแล้วเสียงหน่อยครับอยู่นี่นะนั่นแหละนกตัวเขาหยุดครับนั่นนกปลาเอาแล้วพี่น้องนั่นนกปลาเขาลืมอยู่แล้วได้ยินบ่ครับได้ยินนกปลาบ่ครับมาผมก็สิถ่าเบิ่งจักหน่อยครับผมหันบ่เป็นตานั้นเหมือนผมก็สิไปหาตัวนกดินเด้อครับผมเอารอลุ้นครับผมเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับนกปลาเขาไปแล้วครับผมเอาแล้วนกตัวผมเรียกแล้วครับเรียกแล้วครับแต่นกปลายังบ่ป่าครับเอาแล้วพี่น้องนกตัวผมเสียงโคตรใหญ่เลยครับพี่น้องเอาแล้วพี่น้องเถียงคู่แล้วพี่น้องเอาแล้วฟังเบิ่งนะครับผมว่าริวเฟื่องผมสิทำสำเร็จบ่พี่น้องแต่ทีนี้เนี่ยดึงนกเขารวมได้ก็ถือว่าผ่านครับครั้งแรกครับมือนี้ประเดิมกับพะเนียดไม้เลยครับนกปลาเป็นนกเสียงหน่อยครับผมแต่เสียงดีครับเถียงกันแล้วพี่น้องพะเนียดผมยังบ่ทันได้มาตรฐานมันได้พี่น้องมันอยากรันเองครับผมเฮ็ดอ่อนโพดอยากได้พะเนียดรันครับเฮ้ยพี่น้องนกปลาคู่อ้างครับผมคู่อ้างครับเสียงเล็กคู่อ้างนกผมแบบว่าคันแบบบ่หยุดเลยครับบ่รู้ว่าจะดึงนกเขาเหยียบเลยบ่พี่น้องตอนนี้นกปลาเงียบครับนกปลาเริ่มเงียบแล้วครับบ่ค่อยเถียงครับเหมือนสิยานหรือยังไงก็บ่ฮู้อ๋อเถียงนี่ครับเถียงเฮ้ยมี2 ตัวครับนกปลาเฮ้
คู่อ่างพี่น้องคู่อ่างสองคำพี่น้องเอ้ยเจ๋วครับตอนนี้ตัวเมียมันมาเหรอครับวางหันมันน่าจะคู่ใส่ตัวเมียครับเอาพี่น้องครับรุ่นไปเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าตัวใดสีเอียบตัวเมียกับตัวผู้นี่รุ่นเบิ้งครับผมติดตามครับพี่น้องครับผมผ่านไปเกือบ20 นาทีอย่างน้องบ่าวแบ่งเนาะยังเถียงกันครับตอนนี้ยังวันได้หยุดเลยครับผลบางหนึ่งกุกหนึ่งที่ผลว่าจ้าเขาอย่าปล่อยไปเลยว่ะไปตัวนกดินว่ะปะเอาพี่น้องครับจังไหนผมกับย่านบ่ได้เนาะหามันบินออกกับสีบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนี่นะครับเดี๋ยวสิไปตัวนกดินครับผมเอาจังมายามพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ยังเถียงครับเอาพี่น้องคู่อ่างเสียงหน่อยครับตัวนี้รอลุ่นครับพี่น้องมองนี่มาเถียงกะบ่ลงครับผมบ่กล้าลงครับมองบ่ค่อยเหมาะจอพวกครับต้นไม้ตัวนั้นก็เห็นขันโยนแล้วบัดนี้สงสัยสิ บ่คือหรอครับมือนี่เอาอย่างไรก็รอไปรุ่นพร้อมกันครับผมขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนครับไปไหนเพื่อน นี่จะเลยติดครับจะ จะเลย เป็นนกหยัง เลยติดแมนบ่ นี่แต่ว่าผู้หัวนกหยัง มีอยู่ครับโหนงยังเอาแล้วนกเขาผมว่าน กเขาคือหางสั่น นกเขาตัวหน่อยเถอะวะ ม่อมแมนเด้นี่ นกหยังโอ้ยอีชาวาน้อย นกเขาแดงมากจัง โอ้นกเขาแดงว่ะโอ้ย ตัวที่เถียงมันไปใส่หรอพี่น้องเนาะ ตัวที่เถียงไปใส่ดินเนียวๆมาเป็นเลี้ยวโอ้ยเนาะ มาเป็นบอกเป็นคู่อ่างนะพี่น้องกลายเป็นนกเขาแดง สังงัน ว่าอยู่หางคือสั่นแต่ว่า โตขึ้นหน่อยๆดิ นกปลาก็ถือว่าเห็ดดีอยู่พี่น้องเมื่อนี้อาจจะว่าท่านเนี่ยมาอันบันไดเนาะ ไม่อยู่เอามาไม่เอาก็ถือว่าหมานเนาะ หมาเนี่ย เบาไป ดีใจย่างดีพี่น้องว่ามันของแท้หามาปิดก่อนนี่ ไง แต่ข้าวกันพี่น้องเอาตัวมือเลยมือเลยว่ามันเฉลยหนกเขาใหญ่บ่แมนว่ะ ปาดว่ามันได้แล้ว ได้ยินเสียงดินตับๆแต่พะเนียดก็ถือว่าพลาดครับ ทำงานอยู่ครับ จัดนกเขาแดงอยู่เหรอ มันลัน2 ฟัง รัดฟังเดียว อ๋อ ว่าอยู่มาจังใดอะไรนี่โอ้ยเนาะ โอ้ย เอาบ่ล่ะเอาโลดเนาะเดี๋ยวมันสิบ่หมานว่าคันปล่อยพี่น้อง นี่แหละ ลูกมันบ่นี่เลยเป็นตัวเต็มไว้ ตัวแม่ แม่พร้อม เอาโลดพี่น้อง ครับ ลำมือนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ นี่แหละการต้อนนกอะ นกเขาอยู่ดีครับ
ไปต่อดินก็มาเถียง แต่บ่เขาบ่ลง มาเป็นได้แล้ว อันคู่อ้างสองคำมันไปใส่พี่น้องเอา มันคือเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ อุ้ยตายเป็นไปได้ยังไงลูก มันไปเอาหยังมานี่ อู้เอาพี่น้องครับแต่ถือว่ามานี่เราเนาะมือนี่เนาะ บ่ได้เนาะเขาใหญ่กับบ่เป็นหยังครับงวดหนาเอาไหมครับผมคือว่ามัน ผ่านปะครับ น่าจะพลาดอยู่เพราะว่าเรียกนกเขาได้ก็ถือว่าพลาดครับ นกอาจจะตัวนี้อาจจะโดดเหยียบก้อนก็เป็นได้พี่น้อง มันอาจจะเถียงกันอยู่แต่ตัวนี้น่าจะโดดเหยียบไปก่อน แล้วเขาบ่ได้อยู่เบิ่ง แม่น เนาะ ครับนั่นเขาบ่ได้เบิ่งเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าพลาดครับ ผมกับเบาแบ่งก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เนาะเบาแบ่งเนาะพี่น้องลำๆรวยๆคือเก่าครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะเด้อครับพี่น้องจะเป็นกำลังใจครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ